นี่คือเครื่องวัดความลึกระดับน้ำบาดาลที่ผ่านการใช้งานมาแล้วพังและผู้ใช้ก็บอกว่าต้องเปลี่ยนถ่านทุกงานเลยนะครับ HJ สารพัดสร้างจึงจะมาอัปเกรดใหม่โดยใช้เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดินโดยใช้ทรานซิสเตอร์ขยายสัญญาณจากขาดิจิตอลออกมาใส่ลำโพงบัฟเฟอร์เลยและเปลี่ยนแบตเตอรี่จาก9โวลต์ที่หมดบ่อยต้องซื้อเปลี่ยนตลอดนะครับมาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม18650 3.7 โวลต์2ก้อนรวมแล้ว 6,000 มิลลิแอมป์ที่มีเป้าหมายที่จะใช้งานให้ได้6ชั่วโมงชาร์จด้วยโมดูลชาร์จไมโคร USB ที่ใช้สายชาร์จมือถือทั่วไปแต่หากแบตเตอรี่หมดในที่ห่างไกลไม่มีไฟก็สามารถเสียบ power bank แทนได้แล้วก็ทดสอบการทำงาน4ชั่วโมงแบบสบายๆขนาดเซ็นเซอร์หลุดตกลำโพงบัฟเฟอร์ติดอย่างเดียวนะครับไม่มีปิดอยู่ตั้งนานยังรอดมาได้สรุปแล้วทำงานได้ปกติและส่งกลับไปทำงานที่สกุลปรมาบาดาลตามเดิมเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือมีคำแนะนำดีๆก็บอกผมที่คอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเป็นการพัฒนานวัตกรรมแบบบ้านๆ
มาให้เพื่อนๆได้รับชมและนำไปสร้างนำไปใช้โดยไม่มีลิขสิทธิ์ต่อไป HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ